ั้งหมดผมผิดเองอ่ะผมผิดเองแต่ฉันก็ยังปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้บอกมาต้องทำยังไงคุณถึงจะยอมปล่อยจะตีหรือจะด่าผมก็ได้คุกเข่าเกินไปแล้วคุกเข่าตบตัวเองแรงๆ3ครั้งไม่ใช่ที่หน้านะทำตื่นได้แล้วเจียงถาลีลุกขึ้นเร็วเฮ้ยบื้อเอ้ยผ่านมาตั้งหลายปีแล้วยังไม่เปลี่ยนเลยนะตกใจหมดเลยจุดแค่ดีใจที่เธอมาเนอะเฮ้ยฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยจำไม่ได้เลยเหรอเธอนี่มันเพื่อนรักฉันจริงๆขนาดมาหัวราน้ำยังหาบ้านฉันเจอสุดยอดเลยแล้วมือถือฉันอยู่ไหนจะต้องโทรหาแม่ดูนี้เลยไม่ต้องห่วงหรอกฉันโทรหาแม่เธอแล้วเมื่อวานท่านโทรมาไม่หยุดแต่เธอไม่ยอมรับท่านกลัวจนเกือบจะไปแจ้งตำรวจแล้วนะบอนนี่ดูอะไรไหมการที่เธอคือความสุขที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเลยเอานะไม่ต้องห่วงนะพ่อเธอจะไม่เป็นไรนะนี่อะไรอ่ะถ้าแต่งหน้าข้ามคืนเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาอะไรให้อะไรไอแทนเหรอฉันไม่ล้างหน้าไม่ใช้เครื่องสำอางแล้วผิดตรงไหนนี่คืออุปกรณ์ล้างหน้าลูน่ารีบเอาไปล้างหน้าเร็วๆทำความสะอาดผิวหน่อยจะล้างหน้าไปทำไมกันเนี่ยฉันแทบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเนี่ยโอ๊ยฉันเละเทะไปหมดแล้วลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้โอ๊ยทำไมเธอต้องมองโลกนี้บวกกว่านี้ตั้งสติหน่อยเธอจะได้เป็นประธานบริษัทแล้วนะเฮ้ยนี่อย่าพูดถึงเรื่องนั้นนะฟังแล้วอยากจะร้องไห้ทำไมล่ะยังจะถามอีกเหรอฉันยังไม่เคยทำงานเป็นเรื่องเป็นราวได้ซ้ำอ่ะถึงจะเป็นสิ่งที่เรียนมาก็เถอะประเด็นก็คือฉันไม่มีความสามารถอะไรไปสู้เขาได้เลยอีกอย่างเธอไม่รู้หรอกว่าหุ้นส่วนของบริษัทนะแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์สูงแถมน่ากลัวทั้งนั้นเลยฉันรับมือไม่ไหวเลยจะกลัวอะไรบริษัทเธอชื่อ Darling Communication นะมันเป็นบริษัทเธอชัดๆเธอคือประธานบริษัทฉันไม่เข้าใจแล้วไงก็อธิบายอีกสิฉันไม่เก่งแล้วไงอ๋อถ้าฉันเก่งแล้วจะต้องการพวกเธอทำไมล่ะเฮ้ยแบบนั้นน่ะมันระบบบริษัทแบบเก่านะทุกวันนี้มันเป็นระบบหุ้นส่วนแล้วพ่อบอกว่าเจ้าของบริษัทก็คือหุ้นส่วนรายใหญ่ที่สุดแล้วหุ้นส่วนรายใหญ่ที่สุดคืออะไรลูกค้าที่ดีที่สุดไงแล้วก็กำไรทั้งหมดเจ้าของบริษัทคนเป็นคนหามาแล้วฉันจะพิสูจน์ตัวเองทำให้บริษัทก้าวหน้าได้ไงแต่ในฐานะเจ้าของสิ่งสำคัญที่สุดคือรู้จักใช้พนักงานตัวเองเธอแค่ต้องเอาชนะใจพวกเขาให้ได้ฉันเนี่ยเหรอใช่ชนะใจด้วยความสามารถเนี่ยนะ
ทำไม่ได้หรอกนะคิดแบบนี้สิไม่ว่ายากเย็นแค่ไหนเธอกำลังเป็นเจ้าคนในคนนะคงง่ายกว่าพวกเราที่ต้องรับใช้คนอื่นไหมนี่หุบปากเลยเธอก็พูดง่ายสิชีวิตฉันจบแล้วเป็นท่อทำไมนอนอีกแล้วลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นไม่ลุกไม่ลุกแปรงฟันอาบน้ำกินข้าวเดี๋ยวข้าวลุกขึ้น